TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาแล้วทุกคนนะตอนนี้ TB Take Off กลับมาอีกแล้วนะครับ ครับ วันนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับพี่เต้ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่ วันนี้เราจะอยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องประวัติของไทยๆนะครับ เราทานอาหารไทยกันอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ ใช่ครับผม อาหารตัวนี้เนี่ยผมว่าทุกคนต้องชอบเป็นอันดับต้นๆนะ เพราะคิดอะไรไม่ออกต้องอะไรครับพี่เต้ ต้องผัดกระเพราครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของกระเพรากันนะฮะ ครับ ว่ามีความเป็นมายังไงเริ่มจากไหนนะครับผมประวัติที่มาของกระเพรานะครับ เริ่มต้นจากรากฐานสมุนไพรไทยในสมัยอยุธยานะฮะ ครับผม ก่อนพัฒนาเป็นเมนูผัดสไตล์จีนในยุครัชกาลที่ 7 และแพร่หลายกลายเป็นอาหารยอดฮิตในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเองนะครับ จุดเริ่มต้นในอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2230 บันทึกลาลูแบร์นะครับถึงใบกระเพราในสยาม ครับผม ในสมัยรัชกาลที่ 7 คนจีนนำเต้าเจี้ยวดำเนี่ยผัดกระเทียมแล้วใส่เนื้อสัตว์มาขาย ครับ แล้วก็มาสู่ในยุคของการปรับปรุงสูตรนะฮะคนไทยตัดเต้าเจี้ยวออกเหลือแค่เพียงพริกกระเทียมเนื้อสัตว์และก็ใบกระเพราเท่านั้นนะครับ ครับ แล้วต่อไปยังไงต่อครับพี่เต้ จะเป็นยุคสร้างชาติแล้วก็ความนิยมครับพี่ ครับผม โดยสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ครับ ร้านอาหารตามสั่งเริ่มทำแพร่หลายมากขึ้น ครับ ในยุคจอมพลป.นะครับ ก็จะมีนโยบายวัฒนธรรมนำพากะเพราเนี่ยสู่เมนูยอดนิยมประจำชาติเลยพี่ ครับ จนปัจจุบันนะครับ ได้กลายมาเป็นเมนูจานด่วน ที่คนไทยและคนทั่วโลกเขารู้จักกันดีเลยครับ นี่คือเมนูที่ทุกคนแบบนะรักกันเลยนะครับ ครับ และทีนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดีๆนะครับ จากวัฒนธรรมอาหารจีนนะแล้วก็ดัดแปลงกันมาเรื่อยๆนะครับ ครับ และในช่วงที่ปีพ.ศ. 2470 ถึงปี 2500 เนี่ย ครับ เป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างเทคนิคและการใช้กระทะเหล็กไฟแบบแรงนะครับ ครับ สไตล์จีนนะที่เป็นกระทะหลุมเนาะ เข้ามาใช้กับการผัดกระเพรานั่นเองนะครับ และไทยเราเนี่ยก็ได้ใช้สมุนไพรกลิ่นแรงของไทยอย่างใบกระเพราได้อย่างลงตัวนะฮะจนกลายเป็นอาหารจานโปรดระดับชาติในปัจจุบันนะครับ ครับ ประวัติเส้นทางของข้าวกระเพราสามารถแบ่งออกเป็นได้ช่วงเวลาสำคัญดังนี้นะครับผม ครับ ในยุคสมัยจุดเริ่มต้นแล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับบันทึกยุคกรุงศรีอยุธยาจดหมายเหตุลาลูแบร์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีการกล่าวถึงกระเพราว่าเป็นผักสวนครัวที่มีกลิ่นดีที่ชาวสยามใช้รับประทานกันอยู่แล้วแต่ในยุคสมัยนั้นยังไม่มีการนำมาทำเป็นเมนูผัดกระเพราแบบปัจจุบันนะครับ ครับ แล้วต่อมายังไงต่อนะพี่เต้ ต่อไปมันจะเป็นยุคที่เรียกว่ายุคดัดแปลงครับพี่ ครับผม คือตั้งแต่รัชกาลที่ 7 ถึงพ.ศ. 2500 ครับผม ครับ ก็คือชาวจีนอพยพได้นำเนื้อสัตว์มาผัดกับกระเทียมแล้วก็ใบกะเพราครับ ครับผม โดยดัดแปลงมาจากเมนูเนื้อผัดผักชีของจีน ในยุคแรกจะใส่เต้าเจี้ยวดำผัดให้มีน้ำคลุกคลิกครับผม ครับ และตั้งแต่พ.ศ. 2500 เป็นต้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ายุคเมนูสร้างชาติเลยนะพี่ ครับผม ก็คือเป็นในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ครับ เขามีนโยบายปฏิวัติวัฒนธรรมแล้วก็สร้างชาติผ่านอาหารครับ ผัดกะเพราเนี่ยก็เลยถูกคิดค้นแล้วก็ส่งเสริมให้แพร่หลาย พร้อมกับผัดไทย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การบริโภคภายในประเทศครับผม ครับผมแล้วก็หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกนะครับ ครับ คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2476 นะครับพบโฆษณาเครื่องแกงสำเร็จรูปตราหม้อพานทอง ครับ ที่มีการระบุชื่อว่าผัดกระเพราเป็นหนึ่งในพริกแกงที่มีจำหน่าย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าเมนูนี้เนี่ยมีชื่อเรียกและได้รับความนิยมว่าผัดกระเพรามาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่ายุคปรับสูตรครับพี่ ครับผม หลังจากที่ผมเล่าเมื่อกี้คือจะเป็นช่วงปลายปีพ.ศ. 2520 ครับ สูตรอาหารในยุคนี้เริ่มตัดเต้าเจี้ยวออก ครับ เปลี่ยนมาปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผ ครั ง บ ชูรสครับ ครับผม บางสูตรเนี่ยมีการหมักเนื้อสัตว์ด้วยเหล้าก่อนที่จะนำไปผัด เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความหอมครับพี่ ครับผมก็สูตรผัดกะเพรานะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะฮะ ครับ โดยมีแบบสามารถจำแนกแบบที่พี่เต้บอกได้เป็นดังนี้นะฮะ
ก็ยุคเริ่มแรกใช่ไหมครับ ครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงหลักเนี่ยก็จะมีเต้าเจี้ยวดำซีอิ๊วดำกระเทียมเจียวเนื้อสัตว์หั่นชิ้นนะฮะลักษณะของอาหารเนี่ยก็คือจะมีน้ำคลุกคลิกได้กลิ่นอายอาหารจีนแบบที่พี่เต้พูดเมื่อกี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็ยุคกลางเนี่ยราวปี 2510 เริ่มมีการใส่ผักอย่างอื่นด้วย เช่นถั่วฝักยาวหอมใหญ่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ลักษณะของอาหารก็จะเป็นประมาณแบบผัดเพื่อเพิ่มปริมาณและสีสันตามร้านอาหารตามสั่ง ครับ ส่วนในยุคปัจจุบันตอนนี้นะฮะมันก็จะมีพริกขี้หนูพริกแห้งกระเทียมไทยซอสหอยนางรมใบกระเพราแล้วก็เนื้อสับหรือหมูสับไก่สับแล้วก็ลักษณะก็จะเป็นแบบผัดแห้งรสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนอย่างที่เรากินอยู่ทุกวันนี่เองนะครับผม ครับ แล้วยังไงต่อครับพี่เต้ถ้างั้นเรามาพูดถึงวัตถุดิบและวิธีการทำกันสักหน่อยดีกว่าครับพี่ครับโดยผัดกะเพราเนี่ยวัตถุดิบหลักแน่นอนมันต้องมีเนื้อสัตว์ใช่ไหมใช่ครับหมูสับไก่เนื้อหมูกรอบหรือว่าเป็นทะเลครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ซึ่งปัจจุบันนี้บางร้านอาจจะขาดไปด้วยซ้ำนะครับใบกระเพราครับพี่แล้วผัดกะเพราจะขาดใบกระเพราได้ไงถั่วฝักยาวก็คือตลบไปใช่ใช่ก็มีพริกแล้วก็กระเทียมครับผมครับผมเครื่องปรุงก็จะเป็นพวกน้ำปลาน้ำมันหอยซีอิ๊วดำครับครับวิธีทำเนี่ยง่ายๆเลยสำหรับเผื่อใครจะยังไม่รู้นะตำพริกกับกระเทียมให้พอแหลกครับผมครับผัดพริกกระเทียมในน้ำมันจนหอมแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับต่อมาก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำครับผมครับผมสุดท้ายใส่ใบกะเพราแล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟราดข้าวครับพี่ง่ายๆเลยแค่นี้ก็คือเคล็ดลับความอร่อยของผัดกระเพราแล้วนะฮะครับแล้วในยุคทุกวันนี้ก็มีการโปะไข่ดาวอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะเอาแบบสุกหรือไม่สุกยังไงก็ตามนะครับและทุกวันนี้ผัดกะเพราก็ได้กลายเป็นเมนูยอดนิยมนะแล้วมีการมาโมเดิร์นทำเป็นอีกหลายๆเมนูหลักๆนะฮะมีการทำให้เผ็ดแบบเผ็ดมากๆเผ็ดอ่อนอะไรอย่างนี้นะแล้วแต่ว่าจะผัดสไตล์ไหนนะฮะแต่กระเพราเนี่ยในความรู้สึกแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะใช่ครับบางคนอาจจะชอบเปียกหน่อยบางคนอาจจะชอบคลุกคลิกหรือแห้งไปเลยนะฮะใช่ครับผมอันนี้ใครชอบแบบไหนมาแชร์กันได้นะครับและนี่คือประวัติที่มาของใบกะเพรานะครับผมไม่มากไม่น้อยถ้าข้อมูลผิดแค่ไหนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เราแค่อยากให้ทุกคนได้รู้เท่านั้นเองว่าผัดกะเพรานั้นเมนูนี้มาได้ยังไงจากที่ไหนยังไงนะครับครับผมถ้าหิวข้าวตอนนี้ก็เข้าครัวทำผัดกะเพรากันได้เลยนะครับแล้วต่อไปในรายการTB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่เราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอกันอีกอย่าลืมมาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่บอลผมพี่เป้ครับต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ